โอเคมีจะมาเปิดที่นอนท่านชื่อ first กับ second ช่วยแกะนะจ๊ะช่วยแกะนะจ๊ะตอนนี้มีคนที่อยากได้ในใจคือน้องมาร์คแต่มีความรู้สึกลึกๆว่าเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าช่วยแกะสิวะอะไรนะอยากถ่ายอะไรตื่นเต้นอ่ะให้พี่แท็กอิวน่ารักนะ1มันเอาจริงมันแอบแกะยากอะ2เพราะว่าพี่มีเล็บแกะแล้วกึ๊กได้ตัวยองจ้าเห็นไหมนี่มีน้องมากเลยอ่ะมาดูกันว่าคนสุดท้ายจะได้ใครถ้าได้น้องมาจะกรี๊ดออกมาเรายอม2 แผ่นเลยแล้วต้องมีซื้ออีกรอบแน่เลยยิบแกะได้สักอันหนึ่งอ่ะโอ้หน้ามืดเลยอ่ะอยากต้องบอกป้าคะเมย์อยากได้ยุตตาจ้ามาอีกมาพี่แทยูไม่แต่พี่แทยูใช่บอกแล้วมีความรู้สึกว่าจะไม่ได้น้องมาร์คจริงๆนะอันสุดท้ายมาดูกันว่าจะได้ใครยูตะน้องมาร์คไม่มี